พานบทที่หนึ่งมันเกิดขึ้นอีกแล้วเก้าทันเห็นตนเองขับรถคู่ใจไปบนถนนยาวเหยียดไม่รู้ทางกลับบ้านไม่ทราบจุดหมายปลายทางเขารู้สึกเดียวดายเหมือนถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้ในอีกมิติหนึ่งเพียงลำพังเบื้องหน้าเป็นท้องฟ้าที่ดูคับแคบมนมืดน่าอึดอัดชวนให้จิตใจหดหู่วังเวงอย่างยากจะบรรยายนี่ต้องไม่ใช่โลกใบเก่าแน่ๆสะกิดใจด้วยความเคยคุ้นที่ฝึกถามตนเองบ่อยๆขณะตื่นว่ากำลังฝันอยู่หรือเปล่าชายหนุ่มรีบยกฝ่ามือข้างขวาขึ้นดูเพ่งพินิจลายมืออย่างตั้งใจทีแรกปรากฏเป็นเส้นสายยุ่งเหยิงดูไม่คุ้นตาจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปอึดใจหนึ่งเส้นลายมือก็เริ่มโยเยขาดความชัดเจนจึงรู้ตัวในบัดนั้นว่าตนกำลังตกอยู่ในห้วงฝันและเป็นฝันอันไม่พึงปรารถนาเสียด้วยพอรู้ตัวเกิดสติทราบชัดว่ากำลังหลับกำลังอยู่ในโลกที่จะถูกจิตสร้างขึ้นเกาทันก็ตระหนักว่าตนสามารถบงการทุกสิ่งให้เป็นไปดั่งใจเขากำหนดให้สภาพของรถเปลี่ยนเป็นอื่นด้วยเคล็ดคือปิดตาลงนึกถึงสภาพภายในห้องโดยสารเครื่องบินเล็กแล้วลืมตาตื่นขึ้นเป็นไปตามต้องการพวงมาลัยรถเปลี่ยนเป็นคันบังคับเครื่องบินเล็กนักบินในโลกความฝันดึงคันบังคับขึ้นเพื่อให้เครื่องเชิดหัวทะยานสู่ท้องฟ้าหลบหนีจากทางร้างวางเวงหน้าทรมานไปซะเขาพยายามสังเกตรายละเอียดของเครื่องบินเช่นเหลียวไปนอกหน้าต่างดูปีกขวาที่ยื่นยาวออกไปโดยกำหนดมองไม่นานนักเพราะทราบว่าถ้ามองสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆภาพจะเปลี่ยนเป็นอื่นตามธรรมชาติของผู้เริ่มฝึกสติขณะฝันปรับระดับการบินคงที่ชะโงกหน้าก้มลงมองต่ำผ่านกระจกหน้าต่างบัดนี้เขาลอยขึ้นมาอยู่สูงเหนือพื้นดินลึกลับเบื้องล่างคือความเวิ้งว้างของผืนดินสีน้ำตาลบอกตนเองว่านี่มันแดนสนธยาชัดๆนึกดีใจที่หนีมาเสียได้ขยับตัวมองตรงความกดอากาศข้นหนักจนอึดอัดทำไมความอึดอัดยังตามขึ้นมาอีกลอยตัวสูงขนาดนี้อากาศน่าจะสดชื่นได้แล้วเราทันขมวดคิ้วเคร่งจิตประวัติถึงความจริงที่ตนบังคับเครื่องบินเล็กไม่เป็นเคยแต่นั่งโดยสารจะหาจุดหมายปลายทางมาแต่ไหนจะเดินทางกลับบ้านได้อย่างไรถ้าในหัวเต็มไปด้วยความไม่รู้หลงอีกแล้วคราวนี้ยิ่งเคว้งคว้างเข้าไปใหญ่เพราะทุกทิศทุกทางคืออากาศว่างเปล่ามันเกิดความกลัวขึ้นมาขณะหนึ่งหากความฝันคือการหลงติดอยู่กับความคับแคบเขาก็อยากจะออกจากฝันเสียโดยพลันมีอาการควานหาทางซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ทิศทางพุ่งไปของเครื่องบินทว่าฉลาดขึ้นมาหน่อยคือหาทางออกจากฝันขณะค่อยๆรู้สึกตัวตื่นขึ้นเกาทันหายใจถี่เหมือนคนออกแรงไปมากเขาต้องปรับสติเป็นครู่กว่าจะแน่ใจว่าหลุดออกมาจากกรงแห่งความฝันแล้วรอจนอาการทางกายสงบเป็นปกติชายหนุ่มจึงลืมตามองเพดานห้องถอนหายใจเฮือกใหญ่แทบจะคืนเว้นคืนในช่วงหลังที่เขาต้องทรมานกับฝันประหลาดฝันว่าหลงทางขี่จักรยานเสือหมอบไปตามทุ่งร้างบ้างเดินเท้าเปล่าไปตามถนนในเมืองที่ปราศจากผู้คนบ้างมาคืนนี้ขับรถในแดนสนธยายิ่งร้ายกว่าทุกคืนตรงที่แม้เกิดสติพยายามหนีขึ้นฟ้าแล้วก็ยังหลงอยู่นั่นแต่ละปีมีคนเป็นโรคประสาทเพราะฝันร้ายกันมากทางจิตวิทยายืนยันว่าถ้าคนเราฝันผิดปกติรบกวนจิตใจซ้ำๆต้องเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งจะปมในอดีตหรือเรื่องคาใจในปัจจุบันก็ตามคงน่ากังวลน้อยกว่านี้หากเขาจะรู้ตัวว่ามีปมปัญหาอยู่จริงแต่นี่จะให้เสิร์ฟเขาจากไหนในเมื่อเขาเกิดมาท่ามกลางความพรั่งพร้อมกับทั้งกำลังอยู่ท่ามกลางความมั่งคั่งและมั่นคงอัตราส่วนของรายรับกับรายจ่ายผิดกันแค่เป็น10:1รถมีให้ขับห้องหับมีให้อยู่เป็นของตนเองทุกอย่างได้มาจากน้ำพักน้ำแรงในทางอันชอบด้วยกฎหมายและศีลธรรมทั้งสิ้นที่จะต้องหวาดระแวงสักน้อยว่าตำรวจมาจับหรือศัตรูมาล้างนั้นไม่มีเลยแรงผลักดันในชีวิตโดยรวมคือความเป็นหมายเลขหนึ่งนับแต่วัยเรียนที่ผลสอบเป็นเกรด A รวดหรือคะแนนเต็มคนเดียวในวิชายากมาจนถึงวัยทำงานที่ความรู้ความสามารถโดดเด่นการงานลุล่วงและดีเลิศรวยโดยไม่ต้องโกงมีความสุขโดยไม่ต้องเบียดเบียนคนอื่นแถมรู้จักวิธีทางชีวิตตนเองวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะเอาอะไรเมื่ออายุเท่าไหร่
แต่ทำไมส่วนลึกยังรู้สึกว่าหลงทางโดยเฉพาะเมื่อมาถึงขีดความมั่นคงของชีวิตอย่างที่สุดแล้วนี้เกิดความกลุ้มจนเมื่อหลายวันก่อนต้องยอมเสียค่าโทรศัพท์ทางไกลต่างประเทศเพื่อปรึกษากับเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นจิตแพทย์แต่ฝ่ายนั้นคงไม่อยากเสียเวลาอันมีค่าฟรีๆเพื่อล้วงตับไตไส้พุงของเขาเอาไปวิเคราะห์เท่าไหร่ฟังแล้วจึงให้คำแนะนำมาง่ายๆคือลองฝึกรู้ตัวขึ้นมาในฝันด้วยเคล็ดคือถามตนเองบ่อยๆระหว่างวันว่ากำลังฝันหรือตื่นพอถามตัวเองทีก็ยกมือดูลายมือเสียทีว่าชัดหรือจางหากชัดก็บอกได้ว่ากำลังตื่นหากจางและเส้นสายเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่าเป็นฝันให้กำหนดไว้ล่วงหน้าว่าจะทำอะไรในจังหวะที่รู้ตัวแล้วนั้นฝรั่งมังค่าวิจัยและบันทึกผลเกี่ยวกับความรู้ตัวชัดในฝันหรือที่เรียกเป็นศัพท์เฉพาะว่า lucid dreaming มาเนิ่นนานเป็นที่รู้จักและปฏิบัติได้ผลกันอย่างกว้างขวางพอควรมีเรื่องบันทึกเล่าขานมากมายพอสรุปได้ว่าจะเอาอะไรแก้ปมเครียดชนิดใดหรืออยากสนุกสุดเดชแค่ไหนล้วนเป็นไปได้ทั้งสิ้นขอเพียงสั่งสมทักษะในการควบคุมฝันไว้อยู่มือเขาทำตามคำแนะนำอย่างดิบดีโดยมากกำหนดไว้คือเมื่อไหร่รู้ตัวว่าฝันหลงจะหลบทางร้ายเสียด้วยการหอบหนีซึ่งก็สำเร็จอยู่หรอกปลูกเชื้อจิตสำนึกขณะตื่นไว้จนสามารถติดตามมาเชื่อมติดกับจิตขณะฝันได้อีกทั้งกำหนดให้ตนพ้นจากพื้นแล้วแต่พอล่องฟ้าก็ยังหลงอยู่ดีแบบที่เขาเรียกหนีเสือปะจระเข้อย่างไรอย่างนั้นสายหน้าดิกถ้าฝันแค่หนสองหนก็ช่างเถอะแต่ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ตื่นขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่าลืมอะไรหลงอย่างไรเข้าบ้างระยะยาวคงบั่นทอนสุขภาพจิตจนหมดความสุขในชีวิตเอาทีเดียวหรือว่าน่าจะไปเปิดหัวให้ไกลๆเดินทางแบบสุดเหนือสุดใต้ประชดฝันซะเลยทีแรกแค่คิดแบบวูบบ้าเปื่อยเปื่อยแต่พอเวลาผ่านไปนิดหนึ่งก็เกิดความรู้สึกจริงจังตึงตังขึ้นมาโปรเจกต์ขนาดกลางซึ่งเขารับผิดชอบเพิ่งเรียบร้อยไปเมื่อวานน่าจะให้นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้หยุดเฉยสัก 2-3 วันท่องเที่ยวไปตามต่างจังหวัดให้สบายใจแวบหนึ่งคิดอยากชวนเพื่อนตามประสาคนชอบเฮฮากับหมู่แต่ใครจะไปตกค้างอ้างแวนกับเขาได้ในเมื่อพรุ่งนี้เป็นวันทำงานลังเลอยู่เพียงครึ่งนาทีก็ตัดสินใจเด็ดขาดว่าฉายเดี่ยวดูสักครั้งนี่เป็นหนแรกอย่างแท้จริงที่คิดลั่นไกลตามลำพังไม่มีเสียงเจี๊ยวจ้าวของสาวสวยและเสียงเอะอะโวยวายของเพื่อนขี้เมารอบรายพรุงพรังนึกวาดภาพการท่องเที่ยวอันโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็รู้สึกขึ้นมาขณะจิตหนึ่งว่าสบายดีได้ลองพูดน้อยๆเห็นผู้คนน้อยๆจะไปไหนทีไม่ต้องพะวงถามไถ่ความเห็นชอบจากใครช่างเป็นประสบการณ์อันสดใสอย่างประหลาดเรากับกำลังจะออกผจญภัยครั้งแรกในโลกกว้างที่ไม่เคยรู้จักฉะนั้นส่วนลึกแล้วเห็นว่านี่จะเป็นการแก้เคล็ดฝันหลงได้เขาแน่ใจว่าตนเองไปไกลทั่วไทยโดยไม่หลงตั้งสติปัญญาทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์พร้อมพลักออกอย่างนี้หากเบื้องต้นขนาดขับรถไปหลงที่ไหนก็ไม่ต้องกลับเข้าเมืองอีกแล้วสมัครทำไร่ไถนาชดใช้ความบื้ออยู่แถวๆที่หลงนั่นแหละสะสางธุระยามเช้าในห้องน้ำออกมาโทรศัพท์หาเจ้านายเขามีความสำคัญกับบริษัทและสนิทกับเจ้านายมากพอจะโทรขอลาหยุดงานได้ปุบปับฝ่ายนั้นรับฟังและอวยพรให้เที่ยวสนุกอย่างง่ายดายเขาทำงานตลอด7 วันอยู่หลายช่วงอีกทั้งเพิ่งจะปิดโปรเจกต์ไปเมื่อวาน 2-3 วันสำหรับเปิดหัวจึงนับเป็นเรื่องเล็กน้อยอยู่แล้วใส่เสื้อฮาวายหลวมสบายและกางเกงยีนตัวโปรดยัดเสื้อผ้าหลายชุดใส่กระเป๋าสะพายก็พร้อมเดินทางทันทีนับเป็นความรู้สึกอิสระไร้กังวลอย่างแท้จริงเพราะแม้แต่จุดหมายปลายทางแผนการท่องเที่ยวก็ยังไม่ปรากฏขึ้นในหัวเลยขอให้เดินทางพ้นไปจากกรุงเทพก่อนเถอะเคลื่อนรถออกจากที่จอดแม้กระทั่งเกือบถึงประตูทางออกจากเขตคอนโดมิเนียมก็ยังไม่ตกลงปลงใจอยู่ดีว่าจะไปไหนเหนือใต้ออกหรือตกจะเลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่นั่นแหละจึงปลงใจว่าให้ถนนพาไปก็แล้วกันขับเรื่อยเฉยไม่ทำความเร็วอย่างเคยกระทั่งพบว่าตนเองอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตและอีก10 นาทีต่อมาก็ฉลาบมาวิ่งบนเส้นทางจะไปเมืองกาญเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็นึกขึ้นได้ว่าต้องหาอาหารเข้าใส่ท้องเสียหน่อย
จึงจอดทานที่ร้านนั้นทานอิ่มก็ขึ้นรถสตาร์ทเครื่องเดินทางต่อเกาทันยิ้มอยู่กับตนเองเหมือนเมื่อครู่ได้ทำสิ่งพิเศษตอนนี้เขาเป็นอิสระจริงๆทั้งจากการงานจากสังคมและแม้กระทั่งจากความต้องการของตนเองไร้แผนการในหัวได้แต่ทอดตาไปเบื้องหน้าเพื่อมุ่งเดินทางอย่างเสรีหิวก็หาทานง่วงก็หานอนเดินทางต่อแล้วต่ออีกไม่มีใครให้ห่วงไม่มีภาระให้พะวงถึงยิ้มออกมาเฉยๆต้องอย่างนี้กระมังที่สร้างความรู้สึกใหม่ให้เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนความสดชื่นรื่นเริงกับเสรีภาพไร้ขอบเขตเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะเดียวก็ต้องมาลายวับเมื่อช่วงหนึ่งถึงถนนเหยียดยาวแลเห็นท้องฟ้าว่างเปล่าเบื้องหน้าสะกิดให้นึกถึงภาพฝันและเกิดคำถามในหัวว่านี่เรากำลังจะไปไหนอารมณ์สดชื่นแผ่วซึมลงถนัดเกาทันหรี่ตากับตนเองเบี่ยงรถเข้าจอดที่ไหลทางและเหมือนพยายามให้คำตอบของตนเองเป็นเหตุเป็นผลว่าที่ขับรถมาออกอย่างไร้จุดหมายนี้ก็เพื่อสร้างบรรยากาศเลียนแบบฝันและหาทางออกด้วยภาวะจิตใจที่เต็มตื่นบริบูรณ์ตอนนี้เหมือนอยู่ในฝันเปียกต่างกันตรงที่มีสติคิดอ่านพรักพร้อมสว่างวาบขึ้นมากระทันหันเกาทันใช้หางตามองกระจกหลังแล้วเบนไปมองเบื้องหน้าเมื่อเห็นถนนปลอดก็หักพวงมาลัยเหยียบคันเร่งพุ่งรถวนย้อนสวนทางกลับคืนเมืองนี่ยังไงคราวนี้ภาพตรงหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกรู้ตื่นรู้ตัวว่าเขากำลังจะวิ่งกลับบ้านชายหนุ่มซึมซับความรับรู้ชนิดนั้นไว้อย่างเต็มตื้นเกิดความสุขความเชื่อมั่นขึ้นมาอีกครั้งนี่อาจเป็นเกมแก้ฝันที่ต้องลงทุนลงแรงและเปลืองเวลานิดหน่อยแต่ก็คุ้มหากฝันอีกเขาจะนึกถึงการวกกลับมาสู่ฐานที่มั่นของชีวิตเช่นกำลังเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ท่องซ้ำๆด้วยความโสมนัสว่าจะจำการย้อนทางกลับบ้านอย่างนี้จะจำทางย้อนกลับบ้านอย่างนี้เยาะในใจว่าเขาหาทางออกได้เก่งกว่าจิตแพทย์เสียอีกต่อโทรศัพท์มือถือกรอกเสียงลงไปอย่างรื่นเริงฝากเลขาของเจ้านายว่าพรุ่งนี้เขาจะไปทำงานตามปกติยกเลิกวันลาที่ขอไว้เจ้านายคงงงแต่แน่ละชินแล้วกับความเป็นคนตัดสินใจเร็วตามสถานการณ์เฉพาะหน้าของเขาอาจคิดว่าเขาเจออุปสรรคบางอย่างหรือเกิดไอเดียใหม่ที่ร้อนใจอยากเริ่มต้นเสียแต่พรุ่งนี้ก็ได้เขาขับรถกลับด้วยอารมณ์ปลอดโปร่งหนทางเบื้องหน้าเต็มไปด้วยความรู้จักมักคุ้นภาพความว่างเปล่าไร้จุดหมายปลายทางมาลายสิ้นอิสระที่แท้จริงสำหรับชีวิตเขาคือการงานซึ่งชูตัวตนให้สูงเด่นเป็นสง่าเมื่องานอยู่ในมือเขาสามารถทำอะไรก็ได้ทุกคนต้องเงี่ยหูฟังเขาพูดทุกคนต้องให้น้ำหนักกับความเห็นและการตัดสินใจของเขาก่อนนั่นแหละตัวตนของเขานั่นแหละจุดหมายปลายทางในชีวิตเขาและเขาก็อยู่ที่จุดหมายปลายทางของชีวิตแล้วใกล้เข้ากรุงเทพสายตาเหลือบซ้ายเห็นป้ายบอกทางเข้าวัดเมื่อขามาไม่สังเกตจะขากลับเห็นเด่นถนัดตาแล้วก็ถึงขนลุกสู้กับชื่อแผ่นป้ายไม้หนาวัดนฤพานความเร็วของรถชะลอลงทันใดนึกออกเดี๋ยวนั้นว่านี่เป็นปากซอยเข้าบ้านปู่ซึ่งเขาห่างหายหน้าไม่แวะมาเยี่ยมเยียนหลายปีดีดักเขาจำชื่อวัดได้เพราะเห็นสะดุดตาฟังสะดุดหูผิดแผกแตกต่างจากชื่อวัดอื่นเมื่อก่อนเคยมาบ้านปู่กับพ่อ2-3 หนเหลียวมองป้ายชื่อวัดด้วยความสนใจทุกครั้งคล้ายมีมนต์ขลังบางอย่างดึงให้ต้องมองแม้เมื่อสายตากำลังจับที่อื่นก็จะเหมือนเผอิญหันควักมาเจอทุกคราวไปปุบปับตัดสินใจเลี้ยวเข้าซอยดีเหมือนกันจะได้มาไม่เสียเที่ยวลองเข้าไปดูเสียหน่อยว่าสภาพวัดเป็นอย่างไรใจไม่คาดหวังอะไรเลยเพราะเห็นว่ามาจนรู้ดีว่าวัดก็คือวัดที่อยู่ของพระสงฆ์แต่พระสงฆ์ก็มีมากมายหลายประเภททั้งพวกชาวบ้านที่วันดีคืนดีหยิบจีวรมานุ่งห่มตามประเพณีและพวกที่มีความเห็นเกี่ยวกับชีวิตบางอย่างซึ่งเขาไม่เข้าใจคือเห็นขนาดพร้อมจะสละบ้านเรือนและทรัพย์สินอย่างไร้ความอาลัยใยดีผ่านหน้าบ้านปู่ที่แรกเกือบเลยไปด้วยความขี้เกียจแวะทักญาติผู้ใหญ่วัยชราปกติเขามักพบท่านที่บ้านญาติเช่นลุงหรืออาน้อยครั้งจะมาถึงที่นี่ความจำด้านดีเกี่ยวกับปู่แวบเข้ามาในหัว
ปู่เป็นคนพิเศษเป็นคนแก่ที่ดูไม่แก่มีคำพูดสะกิดใจชวนคิดได้เกือบทุกคำนั่นทำให้ตัดสินใจฝืนความรู้สึกไหนๆก็กำลังเบื่อลองเยี่ยมคนแก่ให้เกิดความเบื่อลบล้างความเบื่ออาจกลับออกมาด้วยความกระชุ่มกระชวยขึ้นก็ได้นึกเล่นๆว่าอาจเจออะไรไม่คาดฝันเข้าบ้างมองปราดเดียวรู้เลยว่าบ้านไม้2 ชั้นของปู่เก่าแก่นมนานทว่าได้รับการดูแลซ่อมแซมอย่างต่อเนื่องมิฉะนั้นป่านนี้ก็คงเห็นผุพังไม่เจริญตานักเกาทันจอดรถลงมากดออดหน้าประตูบ้านรอบบริเวณเงียบเชียบอย่างไม่น่ามีคนอยู่ชวนให้คิดว่าคนในบ้านอาจออกไปข้างนอกซึ่งนั่นก็แปลว่าเขาแวะลงมาเสียเที่ยวเปล่ากำลังหันรีหันขวางจะขึ้นรถหนีด้วยความอดทนต่ำก็เผอิญเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินออกจากเรือนชั้นล่างและเนียงมองมาเกาทันเขม่นจ้องหล่อนด้วยความแปลกหน้าความที่เคยตามพ่อเยี่ยมปู่น้อยหนทำให้ไม่แน่ใจว่าใครเป็นใครสมาชิกในเรือนมีอยู่กี่คนจำได้หลักๆเพียงปู่ชนะย่าเล็กซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตแล้วกับเด็กอีก2-3 คนผู้หญิงคนนั้นเดินมาใกล้ประตูลมหายใจเกาทันถึงกับขาดห่วงงันนิ่งไปเมื่อเห็นหล่อนถนัดมาหาใครคะกังวานใสของแก้วเสียงวิเวกนั้นทำให้เขารู้สึกตัวและเปิดยิ้มปราศัยได้ปู่ชนะอยู่ไหมครับผมเป็นหลานชอบกลที่เขาเห็นหน่วยตาของหล่อนขยายขึ้นหน่อยๆฉายแววคล้ายเปลี่ยนจากลังเลเป็นมั่นใจและมองมาด้วยท่าทีแปลกกว่าเดิมอยู่ค่ะตอบแผ่วแล้วไขประตูให้กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ที่ชั้นบนชายหนุ่มก้าวเข้ามาข้างในมีความสงบอกสงบใจเกิดขึ้นพร้อมกับการวางเท้าลงในเขตบ้านของปู่สาวงามยิ้มให้เขาบางๆทำท่าจะปลีกตัวทว่าความอ่อนโยนที่แฝงไว้ด้วยชีวิตชีวาอย่างประหลาดนั้นรัดดึงใจให้เกาทันไม่นึกอยากปล่อยหล่อนห่างไปเร็วนักจึงรีบตั้งคำถามที่พอนึกได้ปุบปับทันด่วนคุณเป็นหลานปู่ลูกพี่ลูกน้องของผมหรือเปล่าเอ่ยวงวานว่านเครือของปู่และย่ามีอยู่มากมายก่ายกองเขาจำไม่หมดโดยเฉพาะที่ห่างหน้าหายตากันหลายๆปีทบทวนดูแล้วเชื่อว่าสมัยเด็กเขาไม่เคยเห็นหล่อนที่นี่มาก่อนแน่ๆสบตากันนิมเนตรมีประกายสงบซึ้งที่สะท้อนความเรียบนิ่งของจิตใจอันงดงามหายากที่จะพบดวงตาชนิดนี้เหมือนมองแผ่นน้ำที่ทำให้ใจใสเย็นและอ่อนโยนตามได้ฉะนั้นก็ไม่เชิญค่ะเดี๋ยวจะทำน้ำส้มขึ้นไปให้เชิญก่อนนะคะเกาทันฟังหล่อนพูดตอบแต่จิตใจมัวจดจ่อกับเรียวปากสวยที่ขยับเจรจาได้งามปานวาดหญิงสาวผายมือไปทางบันไดขึ้นเรือนระบายยิ้มอ่อนและก้าวเท้าลับหายไปทางหนึ่งไม่เปิดโอกาสให้เขาทันต่อความยาวสาวความยืดนานกว่านั้นเดินขึ้นเรือนอย่างใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวรูปติดตาเสียงติดหูตามมาทุกฝีก้าวหนทางในทิศที่ปากจัดหล่อนดูไร้ความหมายขึ้นมากระทันหันพื้นที่กลางเรือนชั้นบนจัดวางด้วยโต๊ะเก้าอี้ทีวีตู้เย็นและพัดลมเก่าแก่ราวกับหยุดยุคสมัยไว้กับวันวานเกาทันพบคุณปู่นั่งเอกเนกกลางหนังสือพิมพ์อ่านอยู่บนเก้าอี้โยกท่านไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อยจากการมองผ่านที่แรกสวัสดีครับปู่ชายหนุ่มส่งเสียงนำเมื่อเห็นท่านเงยหน้ามองก็พนมมือไหว้ปู่ลดหนังสือพิมพ์ลงวางกับตักเกาทันมองท่านอย่างเกรงว่าจะจำตนไม่ได้แต่ปรากฏว่าท่านมองด้วยตาเปล่าปราศจากแว่นอยู่ครู่ก็ทักเรียบๆอย่างคนมีสติระลึกรู้แจ่มชัดอ้าวเป็นไงในเต้มาถึงนี่ได้ชายหนุ่มยิ้มและนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งแค่ได้ยินเสียงก็ระลึกได้หมดถึงบรรยากาศเก่าๆในวันก่อนมันเกิดความยินดีที่ได้พบท่านอีกครั้งอยากมาเยี่ยมปู่สิฮะเพิ่งอยากเอาความจริงก็ตอนที่พูดแปลกที่นึกรักปู่ขึ้นมามากมายปุบปับอาจเป็นความเย็นในรอบกายอาจเป็นด้วยดวงตาดำสนิทราวกับหนุ่มชะกันผู้รู้คิดและเปี่ยมเมตตาอาจเป็นด้วยท่าทีทรงภูมิและสุขุมคัมภีรภาพของท่านหรือไม่ก็อาจเป็นเพราะเพิ่งรู้ว่าในบ้านนี้มีสาวแสนสวยคนหนึ่งอาศัยอยู่ผมไม่ได้มาเยี่ยมปู่เสีย 3-4 ปีคล้ายสารภาพผิดผู้อาวุโส
พับหนังสือพิมพ์วางลงบนโต๊ะ7 ปีท่านแก้ด้วยน้ำเสียงแน่นของผู้มีสมองประจุไว้ด้วยความจำอันชัดเจนเท่ากับหรือมากกว่าคนรุ่นหนุ่มตอนมาครั้งสุดท้ายน่ะแกเรียนวิศวะปี 2ไงฉันยังทักเลยเพิ่งอายุ17ก็ขึ้นปี 2แล้วและถามว่าพอจบจะไปต่อโทเมืองนอกเลยหรือเปล่าดาวทันอ้าปากค้างเป็นครู่ด้วยความงงงันนึกไม่ถึงว่าท่านจะจำรายละเอียดเกี่ยวกับหลานผู้ห่างเหินอย่างเขาได้แม่นยำขนาดนั้นปู่สบายดีใช่ไหมฮะดูก็รู้ก็เท่าที่คนแก่จะสบายได้นั่นแหละหน้าตาท่าทางแกเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเดินสวนกันข้างนอกคงจำไม่ได้ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งส่วนสูงทรงผมทรงเผ่าท่วงทีนั่งเดินภูมิฐานกับสมัยวัยรุ่นเป็นคนละคนชายหนุ่มยิ้มเฉียงบ้านปู่เงียบยังไงก็อย่างนั้นเลยดีจริงๆที่ได้อยู่กับอากาศอย่างนี้ปู่คงแข็งแรงไปอีกนานอยากมาอยู่มั่งไหมล่ะเกาทันไม่ได้นึกถึงสถานที่กลางสิ่งแวดล้อมดีๆแต่ไพร่ไปนึกถึงแม่งามผู้น่าใกล้ชิดเสียแทนปากจึงตอบเรื่อยเปื่อยตามภาษาอยู่ได้ก็ดีสิฮะบ้านแสนสุขอย่างนี้แล้วก็วกมาถามถึงเจ้าหล่อนนางนั้นอย่างศกจังหวะผู้หญิงที่เปิดประตูให้ผมเมื่อกี้ใครครับถามแล้วเห็นว่าไม่ใช่หลานปู่ชนะหยิบหูถ้วยแก้วข้างตัวขึ้นจิบน้ำชาจะจำยายแพรไม่ได้เหรอเกาทันขมวดคิ้วงงแพรผมเคยรู้จักเขาด้วยหรือครับถามอย่างนึกไม่ออกจริงๆปู่ชนะพยักหน้าแล้วพูดปัดตัดบทเอาเถอะก็หลานฉันคนหนึ่งนั่นแหละเอ๊ะยังไงกันเขาบอกไม่ใช่แต่ปู่บอกใช่ชายชราผ่อนลมหายใจเปลี่ยนเรื่องเฉยๆนี่กินอะไรมาหรือยังล่ะเรียบร้อยฮะปู่แล้วครับถ้ายังเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อได้ไหมไม่ต้องหรอกเพิ่งกินกับยายแพรไปเมื่อกี้เหมือนกันพอดียายแพรเดินขึ้นมาบนเรือนพร้อมกับแก้วน้ำส้มคั้นเกาทันชะงักไปและมองหล่อนนำเครื่องรับรองมาวางตรงหน้าเพื่อดวงตาจับนิ่งใจคล้ายถูกแช่เย็นในชั่วขณะด้วยอิทธิพลเหนือคำบรรยายในหล่อนแพรนี่เต้หลานปู่รู้จักพี่เขาไว้นะลูกหญิงสาวพนมมือไหว้ตามมารยาทและยิ้มให้เขาบางๆเกาทันรับไหว้และยิ้มตอบด้วยท่าทีของพี่ชายท่วงทีกริยาของหล่อนฉายความบริสุทธิ์สะอาดไปตลอดทั้งกายใจเยี่ยงผู้เป็นอยู่เรียบง่ายสันโดษทว่าดวงตาแสงแววฉลาดรู้ลึกซึ้งทำให้ภาพร่างชวนทัศนานั้นยิ่งดูยิ่งมีค่าขึ้นอย่างประหลาดล้ำอยากยินเสียงหวานใสและแสนจะนุ่มหูของหล่อนอีกทว่าเมื่อเสร็จจากการยิ้มให้เขาพอเป็นพิธีแล้วก็หันกลับและเดินหลีกลงบันไดไปชายหนุ่มมองตามจนลับสายตาด้วยความอยากจะหาเชือกมาทำบ่วงบาดเหวี่ยงให้คล้องตัวดึงหล่อนกลับมานั่งคุยกับเขาและปู่ต่อไม่ใช่ขึ้นมาทำให้ตาสว่างแล้วเดินหายไปเฉยๆราวกับตัวละครที่โผล่ออกมาจากม่านเรียกความสนใจคนดูให้เริ่มตั้งตาโตชมแต่แล้วยังไม่ทันแสดงบทบาทสำคัญก็แวบเข้าหลังเวทีซะนี่ได้สติเมื่อปู่กับแอมเบาๆเกาทันหันกลับมายิ้มเก้อๆอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับหลานสาวของปู่อีกมากๆแต่ก็ไม่รู้สึกประเจิดไปหน่อยจึงเลี่ยงถามเรื่องอื่นเสียพ้นเป็นการพักยกปู่นั่งวิปัสสนาอยู่หรือเปล่าครับดึงเข้าเรื่องนั้นเพราะบุคลิกของปู่ยังดูเป็นผู้ทรงธรรมไม่ส่างซาท่านคงยินดีคุยเกี่ยวกับของชอบเป็นแน่สมัยเด็กพ่อเคยพูดเข้าหูบ่อยว่าปู่รักการนั่งวิปัสสนาเป็นชีวิตจิตใจก็นั่งอยู่นะปะเหมาะเคราะห์ดีก็เดินวิปัสสนายืนวิปัสสนาหรือกระทั่งนอนวิปัสสนาด้วยเหมือนกันนอนก็วิปัสสนาได้หรือครับเกาทันทักกลั้วหัวเราะสงสัยผมคงรู้จักคำนี้น้อยไปหน่อยทำใจให้นึกอยากรู้ความหมายและต้นสายปลายเหตุจริงจังจะได้คุยกับปู่แบบออกรถความรู้ความสามารถอันหลากหลายของเขามีส่วนช่วยเปิดใจให้ยอมรับข้อมูลใหม่เพื่อเข้ามาเป็นวัตถุดิบโดยปราศจากกำแพงกั้นแม้ส่วนลึกลงไปที่ก้นบึ้งหัวใจจะนึกปฏิเสธอยู่เต็มประตูสาเหตุก็ไม่ใช่อะไรอื่นปัจจุบันพระสงฆ์องค์เจ้าและการวิปัสสนาธุระทั้งหลายกลายเป็นภาพเสื่อมเสียที่ถูกตีแผ่แฉตามสื่อหลักต่างๆมั่วไปหมดขุดคุยแล้วมีแต่เรื่องหลอกลวงทั้งเพแถ
ถ้ากล่าวได้ว่าใครเริ่มสนใจเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณหรือการศาสนาก็เริ่มมีสิทธิ์เข้ารกเข้าพงแล้วแล้วการนึกนะวิปัสสนาเป็นยังไงต้องนั่งอย่างเดียวหรือปู่ย้อนถามเราทันคิดเล็กน้อยก่อนตอบตามจริงพอได้ยินคำนี้ผมจะนึกภาพคนใส่ชุดขาวนั่งหลับตาหรือเดินจงกรมกลับไปกลับมาเพื่อทำจิตใจให้สงบปล่อยวางทางโลกหันหลังให้กับความบันเทิงทุกชนิดถ้าเดินกลับไปกลับมาแล้วใจสงบปล่อยวางทางโลกได้พวกชอบเดินเล่นหลังกินข้าวคงได้ดีบันเทิงใจเท่าพระกันไปแล้วเราทันหัวเราะทราบอยู่ครับปู่ว่าต้องมีวิธีกำหนดใจอยู่ข้างในด้วยแล้วชายหนุ่มก็ถึงบางอ้อด้วยคำโต้ตอบของตนเองเข้าใจในบัดนั้นว่าวิธีทำวิปัสสนาไม่ขึ้นอยู่กับอิริยาบถภายนอกแต่เป็นวิธีการทางใจอย่างที่นึกดูลมหายใจไปเรื่อยๆแล้วเกิดฌานเกิดญาณขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าวิปัสสนาใช่ไหมครับถ้าทำสมาธิจนเกิดความนิ่งแต่ไม่เปลี่ยนความเชื่อเก่าๆก็ได้ชื่อว่ามาแค่ปากประตูวิปัสสนาเท่านั้นชายชราตอบเอื่อยๆทว่าแฝงด้วยพลังล้นลึกชวนให้สงบและอยากฟังต่อฝ่ายหลานฟังพลางยกมือลูบคลางอมยิ้มและพยายามซ่อนแววตาไม่ให้ฉายความคิดชัดนักความเชื่อแบบไหนกันที่เป็นเป้าหมายของวิปัสสนาแบบที่ล้างสมองจนเห็นว่าควรหันหลังหรือทิ้งขว้างความสุขบรรดามีในโลกอย่างนั้นหรือความเชื่อเก่าๆเสียหายตรงไหนครับตรงที่มันคลาดเคลื่อนความเป็นจริงทำให้ดวงจิตอยู่ในสภาพเชื้อของทุกข์นะสิความเป็นจริงปู่คงหมายถึงอะไรที่เขาเรียกกันว่าความจริงสูงสุดใช่ไหมฮะถ้าว่ากันแบบปรัชญาทางพุทธอนุญาตให้ความเจริญผูกอยู่กับมุมมองของแต่ละคนได้หรือเปล่าผมเคยคุยกับเพื่อนครั้งหนึ่งไม่ได้แย้งปู่นะครับคือเรามองกันว่าคนเลือกเชื่ออย่างไงก็มีความจริงรองรับอยู่อย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเชื่อว่าชีวิตคือหน้าที่เราก็จะพบหน้าที่สักอย่างที่สมตัวและอยู่กับมันไปจนตายเราทันควบคุมเสียงไม่ให้มีน้ำหนักเกินออกมาจนกลายเป็นการชวนปู่โต้วาทีก็จริงปู่รับด้วยสีหน้าอมยิ้มบางคนก็รักหน้าที่ยึดมั่นในหน้าที่ขนาดยอมตายได้นั่นสิครับชายหนุ่มรีบเสริมแสดงให้เห็นว่าใครตั้งมุมมองเพื่อเชื่ออะไรสักอย่างชีวิตก็จะเป็นไปตามนั้นมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่พิสดารกว่าชีวิตอื่นก็ตรงความหลากหลายความเป็นอิสระในการเลือกเชื่อและเล่นแร่แปรธาตุความเชื่อให้กลายเป็นรูปธรรมกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ขึ้นมาผมถึงสงสัยอยู่บ้างเมื่อมีการบัญญัติคำว่าความจริงสูงสุดในคัมภีร์ของแต่ละศาสนาเราจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์วัดว่านั่นแน่นอนแล้วชนิดดิ้นเป็นอื่นไม่ได้ก็คงต้องดูที่พระศาสดาแต่ละองค์ตรัสมั้งว่าเมื่อมาตามทางของศาสนาแล้วจะเกิดผลลัพธ์สุดท้ายเป็นความจริงชนิดไหนถ้าสาวกต่างๆทำตามกติกาแล้วพบความจริงตามนั้นก็ถือว่าใช่ชายหนุ่มเอียงคอนิดนึงหน้าประหลาดแท้เขาเคยเรียนพุทธศาสนาในหลักสูตรมาก่อนแต่ตอนนี้ลืมแล้วว่าเป้าหมายของพุทธศาสนาคืออะไรและผลลัพธ์ของการมาตามพุทธและอีกในหนึ่งการทำวิปัสสนาเนี่ยคืออะไรครับปู่การดับทุกข์ดับชนิดที่กลับกำเริบขึ้นใหม่ไม่ได้อีกเลยคราวนี้เราทันแอบหัวเราะอยู่ในใจคนตายไงล่ะหัวใจไม่กลับเต้นอีกก็คือสิ้นทุกข์อย่างสนิทนั่นแหละความจริงนั่นแหละสิ่งที่ประจักษ์ตาว่าเป็นปลายทางของทุกชีวิตเขาไม่เห็นเลยว่ารางวัลของพุทธจะแตกต่างจากโบนัสของธรรมชาติตรงไหนลืมไปอย่างปู่คงเชื่อเรื่องชีวิตหน้าโลกสวรรค์โลกนิพพานสิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าความจริงอย่างไรได้ในเมื่อไม่มีอะไรมารองรับสักอย่างนอกเสียจากความเชื่อเป็นการเชื่อโดยปราศจากพื้นยืนโดยแท้แต่เรากับปู่ล่วงรู้เขาคิดอะไรท่านเอ่ยเนิบว่าถ้าเหลือแต่ใจที่เสมอกับธรรมชาติเลิกดิ้นรนเลิกเป็นเชื้อไฟอย่างสิ้นเชิงคนเราเป็นสุขได้ยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์เสียอีกเพราะบนสวรรค์อาจมีความไม่น่าขัดใจจะเป็นทุกข์ทางใจชนิดหนึ่งการดับทุกข์อย่างสนิทเป็นประโยชน์ในปัจจุบันที่สุดได้ก่อนตายเพื่อได้สนิทใจเดี๋ยวนี้ต่างจากโลกหน้าที่ต้องตายซะก่อนถึงรู้ว่าเรื่องปุหรือของจริงเข้าใจแล้วครับพอจำได้แล้วว่าพุทธศาสนาเน้นเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ก่อนอื่นต้องเริ่มด้วยการเห็นทุกข์เหมือนหนึ่งให้ออกว่ามีไฟไหม้
แล้วก็ต้องหาน้ำมาดับไฟซึ่งน้ำนั้นคือวิปัสสนานี่เองถูกไหมครับบางทีน้ำที่เอามาดับไฟอาจเป็นแค่สติปัญญารู้ธรรมดาก็ได้อันนี้เราเชื่อไหมว่าโดยธรรมชาติน่ะคนเราหวงทุกข์ทั้งรู้ว่าทุกข์เกิดขึ้นก็ยังทู่ที่จะรักษาเอาไว้ตาทำเบิกตานิดนึงหรือครับผมไม่เคยคิดอย่างนี้เลยใครๆก็เกลียดทุกข์กันทั้งนั้นจะหวงไปทำไมใช่คนเราเกลียดทุกข์แต่เมื่อทุกข์เกิดแล้วก็เหมือนแกล้งตัวเองกดมันไว้ในที่เกิดนั่นแหละชายหนุ่มแทงอย่างพอมองเห็นยังไงรอกันปู่ขยายความต่อลองตัดความรู้สึกในตัวตนออกไปนะให้เหลือใจอย่างเดียวพอเพราะว่ากันตามเหตุผลเมื่อเกิดทุกข์แล้วก็ควรจะตัดทิ้งจากใจใช่ไหมครับถ้าใจมันมีปัญญากับการควรทำอย่างนั้นแต่นี่เปล่าอย่างเช่นเกิดโทสะเกิดความอาฆาตหน้าร้ายมีความรุ่มร้อนขึ้นในอกแทนที่จะรู้ตัวว่าเกิดความทุกข์เพื่อผลักสายออกไปกับออกอาการอุ้มทุกข์นั้นไว้บางทีขยายผลด้วยซ้ำทำให้เกิดพฤติกรรมภายนอกเป็นการอารวาสหัวฟัดหัวเหวี่ยงหรือกระทั่งตีรันฟันแทงให้ตายกันไปข้างลองตรองดูนะเมื่อพลิกอาการของจิตจากอุ้มทุกข์ประคบประหงมทุกข์จนรู้ตัวว่ากำลังทุกข์มีสติพอจะถามตนเองว่าต้นเหตุทุกข์คือใครหรืออะไรถ้าโมโหโกรธาก็เกิดเป็นพบว่ามีภาพใครปรากฏอยู่ในโทสะพอทำได้อย่างนั้นก็เท่ากับเห็นอาการที่ใจจับยึดต้นเหตุทุกข์เมื่อเห็นแล้วว่าอาการจับยึดเป็นอย่างไรก็เกิดสัญชาตญาณเองว่าจะปล่อยวางด้วยท่าไหนปล่อยใครเป็นที่ทำให้เกิดทุกข์นั่นแหละปล่อยเสียได้ก็เบาโล่งในหัวอกลิ้มรสความสุขที่เกิดจากการดับทุกข์ขึ้นเองเห็นไหมไม่ต้องใช้วิปัสสนาเลยเอาแค่ความฉลาดทางจิตก็พอแล้วเราทำยิ้มแบบเห็นด้วยแต่ไม่ใช่เห็นจริงเพราะจังหวะนั้นปราศจากตัวโทสะในอกตนเป็นเครื่องสาธิตและทดลองให้เห็นตามพอเข้าหลักจิตวิทยาดีนี้ฮะแต่คงประยุกต์ใช้กับทุกเรื่องไม่ได้เพราะเหตุการณ์ที่ก่อไปโทสะมีน้ำหนักแตกต่างกันคนเราถูกตีให้เจ็บถ้าความเจ็บยังอยู่คงยากจะข่มใจไม่ให้เจ็บตามนั่นแหละเหตุผลที่ต้องวิปัสสนาทยะให้ดับกิเลสดับเชื้อโทสะให้สนิทถ้าปราศจากเชื้อโทสะที่อย่างเดียวใครก็ทำให้เราทุกข์ด้วยไฟโกรธไม่ได้โดยวิธีใดเลยเชื้อโทสะคือภาวะไม่รู้ของจิตไหนล่ะพอไม่รู้มันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยบาปบ้างบุญบ้างเป็นที่ตั้งที่อิงอาศัยของอุปทานในตัวตนแบบหนึ่งถ้าปลุกจิตให้ตื่นขึ้นด้วยการเห็นในวิปัสสนาชั้นสูงจนสุดสายเมื่อไรความรู้สึกเกี่ยวกับตัวตนแบบไหนก็ไม่เหลืออยู่เลยเหลือแต่จิตที่ปลอดโปร่งจากเงื่อนไขและการร้อยรัดทุกชนิดชายหนึ่งจะหมดชื่อกลางคันแปลว่าที่ทุกคนในโลกเกิดความพร้อมกับความรู้สึกในตัวตนนี้ผิดหมดถ้ามองว่ามีผิดมีถูกนี่จะไม่จบหรอกอย่างที่แกว่านั่นแหละมีความจริงรองรับทุกความเชื่ออยู่เสมอแต่ความจริงของคนในโลกนี่มันหนักเป็นไปด้วยความเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาเป็นเหตุให้เกิดโลภะโทสะโมหะหรืออีกในหนึ่งความดิ้นรนกระสับกระส่ายของจิตซึ่งอาการนั้นเรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นทุกข์พูดให้ง่ายว่าเชื่อแบบคนในโลกยึดแบบคนในโลกด้วยต้องทุกข์นี่ทางพุทธศาสนาปฏิเสธเราทำอึ้งไปพักใหญ่ประเด็นสงสัยเกี่ยวกับคำว่าวิปัสสนาตกปัดตกไปได้นึกในใจว่าพุทธศาสนามีเหตุผลรองรับเหมือนเสาค้ำคานมั่นคงดีแต่ส่วนลึกไม่เคยเชื่อนักว่าการกำจัดกิเลสอย่างเด็ดขาดนั้นเป็นไปได้หรือถึงเป็นไปได้ก็ไม่รู้จะกำจัดทำไมในเมื่อทุกวันนี้มีกิเลสก็เป็นสุขสนุกสนานดีจะตายอย่างไรก็ตามการพัฒนาดำเนินมาจนถึงจุดที่เขาขี้เกียจจะแย่ต่อยังไงก็ต้องเป็นการเคารพเกรงใจปู่บ้างมิฉะนั้นจะเหมือนทำตัวเป็นคนแช่งจับผิดและจับปู่มาแต่งตั้งเป็นทนายแก้ต่างในพระศาสนาเราทำจึงค่อยๆเบี่ยงหัวเรื่องถ้าหลานสาวปู่คงได้รับอะไรจากปู่เยอะปู่คงสอนเรื่องดีๆไว้หลายอย่างโดยเฉพาะธรรมะในพระศาสนาถ้าทางตลาดคิดอ่านมากเลยก็ไม่เชิงแต่แม้แต่เรื่องที่จำเป็นไม่ได้สั่งสอนมากมายนักหรอกยายพาเป็นเด็กดีรู้อะไรดีๆด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ปู่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดเลยฮะเรียนจบหรือยังครับนั่นเรียนวิทยาลัยครูปีสุดท้ายเราท่านขยับจะถามรายละเอียดให้มากกว่านั้นแต่ปู่ชิมถามถึงสารทุกข์สุขดิบของญาติไปก่อนซึ่งเขาก็จะเดินทางไปตามเพลงรวมถึงความก้าวหน้าในชีวิตการงานของตนเองด้วยเอาล่ะปู่เงยหน้ามองนาฬิกาเดี๋ยวได้เวลาพระผู้ใหญ่ที่ฉันนับถือมาออกรายการแสดงธรรมแล้วจะดูกับฉันไหมไม่ละครับผมรบกวนปู่แค่นี้ดีกว่าบอกกล่าวว่าจะหมั่นมายุ่งเยียนท่านอีกแล้วชาวธรรมก็ว่ายลาจิตใจคึกคักขึ้นมาทันใดเขาลงบันไดมาถึงข้างล่างเหลียวไปรอบๆด้วยหวังว่าจะได้พบหญิงสาวที่ตนสะดุดตาสะดุดใจอย่างไรเสียก็ต้องหาหล่อนให้พบเพื่อวานเพื่อนมาเปิดประตูอยู่แล้วคงเป็นโอกาสอันดีที่จะทำความรู้จักกับหล่อนไหนนับจากแล้วไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติในเมื่อปู่ยกเป็นหลานแท้ๆอย่างนั้นบ้านปู่มีอาณาเขตพอควรชายทันเดินเลียบมาถึงด้านหลังก็พบหล่อนคนนั้นนั่งลิบกลิ่นไม้ด้วยกันไกรอยู่ที่ริมรั้วด้านหนึ่งดีใจอย่างประหลาดเมื่อเห็นเพียงด้านหลังเขาผ่อนฝีเท้าลงหยุดยืนแย้มริมฝีปากยิ้มเบิกตาเฝ้าพินิจเงียบๆรูปศีรษะหล่อนมนสวยผิวพรรณมีน้ำมีนวลเฉิดฉายไปจนส่องรอบด้านให้ดูสว่างตาในท่ามกลางความสะพรั่งแห่งไม้ดอกไม้ประดับรอบกายหล่อนคล้ายนั่งณศูนย์กลางความสดชื่นอ่อนหวานอันดึงดูดให้หน้าเข้าใกล้ที่สุดเห็นหล่อนแล้วใจเปิดราวกับมองทะเลกว้างผู้หญิงคนนี้ทำให้ที่หล่อนปรากฏกลายเป็นเขตเฉพาะอันวิเศษและทำให้วันที่พบหล่อนกลายเป็นวันอันทรงความหมายยิ่งดูเหมือนฝ่ายถูกจับจ้องจะมีสัญชาตญาณรู้ตัวว่ามีใครคนหนึ่งรอบพินิจอยู่เบื้องหลังจึงเหลียวหน้ามาและสบตากันชายหนุ่มเกือบเก้อไปเพราะรู้ว่าทำลับล่อเสียมารยาทอยู่เป็นนานแต่ก็ทำทีปกติคือส่งยิ้มให้อย่างจะขอผูกมิตรเพราะว่าหล่อนเพียงมองตอบด้วยดวงตาทอแววนิ่งไม่ได้ยิ้มรับแต่อย่างใดไม่ปล่อยเวลาให้ทอดนานนักชาวทันเปล่งคำทักทายด้วยน้ำเสียงเป็นกันเองรู้สึกว่าแพรจะรักต้นไม้มากนะฮะโดยคิดว่าปู่แนะนำแล้วจึงถือสนิทเรียกหล่อนได้เต็มปากหล่อนลุกขึ้นยืนและแย้มยิ้มอย่างคนมีอัธยาศัยดีคงอย่างนั้นแหละค่ะแล้วก็ถามในฐานะผู้มีหน้าที่อำนวยความสะดวกแขกไปมาจะกลับเท่าไหร่คะถามแล้วทำท่าขยับจะนำทางไปเปิดประตูรั้วให้แต่ชาวทันไม่รู้ไม่ชี้เสยยื่นหน้าเข้าไปดูดอกไม้สีแดงใกล้ตัวอย่างใจเย็นและถามอย่างจะดึงให้หล่อนต้องหยุดพาตรงหามาเองทั้งนั้นแปลกตาเยอะแยะไปหมดนี่เรียกว่าอะไรฮะหญิงสาวพิมพ์หน้ามองตามทอดระยะนิดหนึ่งก่อนตอบดอกพวงแก้วค่ะเพื่อนไม่ดังนักน้ำเสียงไม่ส่อแววอยากสนทนาหาความยาวกับคนช่างใสหาเรื่องถามเท่าไหร่เตาทันเหลียวหน้ามาหาปั้นหน้ากึ่งยิ้มกึ่งเคร่งแบบนักวิชาการที่ทราบว่าจะชวนคนรักต้นไม้คุยอย่างไรให้ตกอารมณ์ดอกของมันรูปเหมือนหัวใจนะคงมีใครตั้งชื่อให้เกี่ยวข้องกับหัวใจไว้บ้างใช่ไหมในตาผู้งามเหลือบมาทางเขาแวบหนึ่งก่อนตอบฝรั่งเรียกดอกพวงแก้วว่า bleeding heart ค่ะเพราะมีปีกเทียมรูปหัวใจกระปีกดอกและเกสรยืดออกมาเหมือนหยดเลือดรวมทั้งดอกเลยคล้ายหัวใจที่ถูกคั้นจนเลือดหยดชายทันห่อปากทางอย่างคนพึ่งสังเกตตามจริงด้วยฮะช่างตั้งชื่อกันจริงฟังจากคำตอบแค่นั้นก็เดาว่าหล่อนคงเป็นนักพฤกษศาสตร์ที่รู้รอบมีความผูกพันกับหลากไม้นานาพันธุ์เกินกว่าคนทั่วไปมากที่สำคัญดูมีความรักและจินตนาการอ่อนโยนต่อพฤกษาทั้งหลายราวกับพวกมันเป็นน้องสาวน้องชายชายทันคิดในใจว่าคราวหน้าคราวหลังคงต้องเอาพันธุ์อะไรที่มีค่าหายากมาจำนำเสียหน่อยถ้าผมเข้าถึงความรู้สึกของไม้ดอกพวกนี้ได้พอมองแถวแนวดอกพวงแก้วที่ห้อยตัวอยู่บนกิ่งและเป็นบทกับธรรมชาติอันบอบบางของพวกมันผมคงรู้จักความปราณีตอีกแบบหนึ่งของจิตใจเหมือนแพรบ้างชายทันหันมายิ้มให้หญิงสาวสบตาด้วยครู่หนึ่งก่อนจะกระพริบเนตรช้าและเดินห่างไปทางอื่นนั่นดอกสกัดมินัสใช่ไหมฮะเขาชี้ไปที่ดอกไม้สีฟ้าซึ่งตนพอรู้จักที่เหมือนเศร้าแต่ก็ฟังดูซึ้งดีอย่าลืมฉันถ้าพอจะรู้ที่มาของชื่อนี้ไหมหญิงสาวทอดตา
มองตามดอกไม้อันเป็นเป้าคำถามมีความงันนิ่งชวนให้รู้สึกผิดสังเกตเรากับหล่อนถูกสะกดให้ระลึกถึงความหลังบางอย่างเราทันสังเกตถึงกระแสข้าวที่กระจายจางออกมาเกิดขยับจะเปลี่ยนเรื่องแต่หล่อนตอบซะก่อนถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนตำนานออสเตรียฮังการีสมัยศตวรรษที่12จะกล่าวไว้ว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งชะโงกจากริมผาเอื้อมมือจะเด็ดดอกไม้นี้ส่งให้คนรับแต่พลาดตกลงไปสู่กระแสน้ำเชี่ยวเบื้องล่างฝ่ายหญิงได้ยินแต่เสียงแว่วจากสายน้ำว่ารับฉันอย่าลืมฉันก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อนะครับเราทันจินตนาการตามและอย่างเห็นเป็นเรื่องสนุกเขานึกอยากให้ตนเองเป็นชายดวงกุดเมื่อชาติก่อนและให้หล่อนคนนี้เป็นหญิงสาวคนรักเรื่องคงมันเจิดแท้ถ้าเราลึกได้อย่างนั้นแล้วเด็ดดอกอย่าลืมฉันส่งให้หล่อนสักดอกเดี๋ยวนี้เศร้านะฮะเด็ดดอกไม้แล้วตายรู้อย่างนี้เดินไปซื้อจากตลาดดีกว่าพูดติดตลกแต่หล่อนทำหน้าตาเฉยเป็นเชิงแสดงว่าไม่มีอารมณ์ขันร่วมด้วยที่จริงท่านหนุ่มคนนั้นอุทานอะไรธรรมดาออกมาให้คนรับได้ยินก่อนตกน้ำแล้วก็ดอกไม้นี้น่าจะชื่อเจ้าข้าหินลื่นมากกว่านะตอนนี้หล่อนเผยหัวเราะออกมาได้แต่หัวเราะนิดเดียวแล้วก็รีบเงียบตามภาษาผู้หญิงมากสวยให้ปล่อยเอ๊กอักนานๆต่อหน้าผู้ชายแปลกหน้าเต้าทันอมยิ้มสายลมพัดมาระลอกหนึ่งความสงบจากธรรมชาติรอบตัวและจากคนงามตรงหน้าทำให้อยากยืนอยู่ตรงนั้นนานแสนนานแพรเสียงปู่ชนะดังมาจากชั้นบนหญิงสาวเบิกตาเล็กน้อยแล้วรีบหันไปถามรับท้าโทรศัพท์หนูน่ะค่ะขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะแล้วก็หันมามองเขาทันยิ้มเปลี่ยนเห็นทีผมคงต้องขอตัวแล้วมั้งราชินีแห่งสวนดอกไม้เงียบเสียงได้แต่เดินนำมาหน้าบ้านซึ่งชายหนุ่มจำต้องเดินตามขอบคุณฮะพูดเมื่อก้าวพ้นเขตรั้วที่หล่อนเปิดประตูผมคงหาโอกาสมาเยี่ยมปู่อีกเร็วๆนี้ไม่ได้ทำหน้าที่หลานที่ดีเสียนานโชคดีค่ะอวยพรพอเป็นพิธีเพื่อหมุนตัวกลับพระจากไปรับโทรศัพท์เราทันรู้สึกว่าบางสิ่งในดวงอกวูบไหวใจส่วนหนึ่งลั่นตามหลังหล่อนไปแม้หญิงสาวขึ้นเรือนรับตาแล้วก็ยังมองค้างอยู่นานเจ้าล้ำค่าหายากและคงได้ไม่ยากแต่คนอย่างเขาถ้าอยากต้องได้